สวัสดีค่ะพริขิงสุริยาเล่นยาคาเล่นนะคะรับบทเป็นพี่ไดค่ะพี่ไดหรอพี่ไดก็เป็นดาวมหาลัยเรียนอยู่คณะสถาปัตย์ค่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่ไดอ่ะลึกๆแล้วเป็นคนที่ก็ล่าเริงเฮฮาคุยกับเพื่อนปกติแต่แค่เหมือนด้วยที่เขาโตมามันทำให้เขาเหมือนเป็นคนที่เก็บเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อแม่เขาเหมือนแยกทางกันใช่ก็เลยเหมือนออกมาอยู่คนเดียวที่หอตั้งนานแล้วตั้งแต่มัธยมจนมาเจอน้องเจนก็เหมือนแบบเด็กคนนี้มันสดใสจังแล้วเราก็เลยชอบความสดใสของเขาจับพัดจับผูเนี่ยต้องมาแบบมีเหตุการณ์ให้มาอยู่ด้วยกันเจอกันบ่อยก็คือน้องเจนอะได้รับการคัดเลือกให้มาประกวดดาวเดือนแล้วเราก็เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วรุ่นพี่เป็นดาวมหาลัยอยู่แล้วเขาก็คิดว่าเราอะไม่ชอบเขาเพราะว่าเราชอบกอดอกและทำหน้านิ่งแล้วก็มองเขาแต่จริงๆแล้วอะเราแค่เขินรู้สึกว่าน้องเจนเป็นคนโก๊ะโก๊ะเป็นคนตลกธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้อยู่นะ แบบเหมือนตอนนั้นอะมันมีซีนหนึ่งที่เราไปส่งเขาแล้วเขาก็ดูเหมือนจะแบบดูไม่ค่อยแสดงออกอะไรเท่าไหร่แต่อยู่ดีเขาก็แบบหันมาจุ๊บหรือว่าเป็นแบบหันมาแบบแลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักดีค่ะเป็นธรรมชาติดีดูมีความไม่เหมือนคนอื่นอะแบบดูละครมากเกินไปจนทำให้เขาคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเอ็นดูไปอีกแบบค่ะพี่ไม่ดุนะ3คำนี้เราให้คนอื่นเวลามองพี่ไดไงเขาก็จะชอบคิดว่าพอไม่รู้จักกับพี่ไดมันก็ไม่ได้แบบแน่หรือไปเล่นด้วยพี่ไดก็จะนิ่งๆก็แบบนิ่งๆของเขาไปแต่จริงๆแล้วไม่ดุนะคะก็ยิ้มแย้มพูดคุยเล่นได้ลองถามพี่รองดูกับคณิ้งนี่ให้ฉากที่ปลอบน้องเจนตอนหมาตายเพราะตอนแรกๆหนูจะรู้สึกว่าหนูเหมือนโดนบีฟเยอะเกินจนหนูเริ่มคิดเยอะเวลาเล่นแบบหมายถึงว่าทุกคนจะมีภาพจำว่าเมะคือสุขุมต้องเท่คุณต้องหล่อคุณต้องสมาร์ทคุณต้องมีความไลฟ์ลี่แต่จริงๆแล้วคือหนูก็พยายามเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วหนูก็แอบคิดในหัวว่าแบบจริงๆแล้วเมะมันไม่ใช่แบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยหรือแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้ฟิกซ์ว่าแบบว่าโอเคเราต้องอย่างนี้เราต้องอย่างนี้เราต้องอย่างนั้นพอได้มาเล่นซีนที่ปลอบน้องเจนตอนหมาตายหนูรู้สึกว่าหนูฟรีสไตล์มากขึ้นหนูแบบโอเคหนูดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นไม่ได้แบบว่าฮึบทำแบบรุบเร็วๆแบบตามที่คนอื่นบอกอะไรเงี้ยเราก็เล่นตามที่แบบนี่ว่าไดรู้สึกแบบนี้นะก็ตามที่รู้สึกได้เลยแล้วก็ตอนปลอบน้องเจนแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความเป็นพี่ที่แบบดูแลน้องจีนให้ความอบอุ่นน้องจีนใช่ให้จุดเหมือนกันละกันเป็นคนที่ถ้าใครไม่รู้จักก็จะคิดว่าดุหรือหยิ่งหรือหน้านิ่งอะไรแบบนั้นความต่างโหต่างเยอะอยู่นะ ต่างเยอะมากเลยแหละ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนคุยง่ายมากเราเป็นคนแบบโอเคเจอน้องเจนวันแรกเราก็แบ่งขนมเราแบ่งขนมทุกคนอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนอย่างนั้นแต่พี่ไดเขาไม่เข้าหาใครก่อนไงแต่พี่ขิงก็คือแบบใช่ไหมพี่จีเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีความพูดเยอะกว่าส่วนพี่ไดเขาก็จะพูดน้อยแต่เขาก็จะคิดแบบคิดเยอะอยู่ข้างในหัวจริงๆเราก็คิดนะแต่เราแค่พูดเก่งแล้วก็รู้สึกว่าแบ็กกราวด์ไม่เหมือนกันพี่ไดเขาโตมาเองคนเดียวเขาชินกับการทำอะไรเองคนเดียวแต่พี่ขิงไม่ค่ะพี่ขิงไม่ชอบทำอะไรคนเดียวพี่ขิงเหงามากพี่ขิงไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ค่ะพี่ขิงจะต้องมีเพื่อนไม่ว่าจะกินข้าวหรือจะทำอะไรคือต้องมีอะไรสักอย่างแบบใช่ก็ประมาณนี้มีนะหนูให้ซีนแรกเลยการซีนของวันแรกเลยอะที่น้องถอยเก้าอี้มาชนอะแล้วเหมือนกำลังนั่งนินทาเราอยู่แล้วถอยเก้าอี้มาชนเราอะรู้สึกว่าโอเคอันนั้นเป็นพี่ไดแล้วก็น้องเจนแล้วก็หลังจากที่ดูเทรลเลอร์ด้วยรู้สึกว่าตอนที่เราเล่นอะเรารู้สึกว่าเราแค่ทำหน้านิ่งนั้นแล้วก็บอกว่าฝากตัวด้วยนะคะน้องเจนจะแค่นี้แต่พอดูจริงๆแล้วมันแบบมันดูดุนะมันก็ดูแบบเข้าใจในมุมน้องเจนได้ว่าทำไมถึงกลัวพี่ไดทำไมถึงคิดว่าพี่ไดไม่ชอบก็คิดว่าอันนั้นอะน่าจะเป็นน้องเจนกับพี่ไดมากสุดค่ะยากสุดเหรอหนูขอให้เลิฟซีนยากที่สุดคือมันก็ไม่ได้ยากจนขนาดที่แบบเราทำไม่ได้หนูรู้สึกว่าหนูเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็แสดงออกไปแบบนี้แต่
คนอื่นที่มองมาเขาไม่ได้เข้าใจแบบเรา ตอนนั้นก็เครียดนะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าจูบแบบคนรักกันอะจูบแบบแสดงความรักกันอะอีกนิดนึงหนูกลืนหัวน้องท้องฟ้าไปแล้วแบบงบอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือหนูรักแล้วแบบเนี้ยคือหนูรักที่สุดแล้ว แล้วหนูก็ไม่เคยแบบจะไปจูบใครมั่วซั่วนึกออกปะ อันนี้แหละรักของหนูแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจในรักของเราหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าสินะมันยากมากแล้วมันผ่านไปยากมากแล้วแบบคิดดูเวลาแค่แบบ20 นาทีอะหนูรู้สึกว่ามันคือ2 ชั่วโมงมันคืออะไรที่แบบคือโลกใกล้แตกยัง อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นกับน้องนะคือเล่นกับน้องสบายใจมากโอเคทุกคนสบายใจในการจะจับหรือในการจะแบบจูบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูกดดันด้วยบรรยากาศและด้วยบีฟและด้วยแบบคอมเมนต์ที่แบบมันไม่รักแล้วหนูก็แบบอันนี้ไม่รักแล้วทำยังไงให้มันรักเรารักแล้วนะต้องยังไงนึกออกปะนั่นแหละสุดท้ายก็ออกมาเป็นปลาซ็อกเกอร์ค่ะดูดเป็นปลาเหมือนเดิม ปลาตอดกันฝากซีรีส์เรื่องเจจะเป็นดาวศิลป์กรรมด้วยนะคะฝากหนูน้องพี่ขิงแล้วก็น้องทองฟ้าด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆนักแสดงคนอื่นด้วยแบบทุกคนตั้งใจกันมากแล้วก็พี่ๆเบื้องหลังด้วยค่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ชอบไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์ติชมได้เลยพวกเราจะไปตามรออ่านค่ะแล้วก็จะมาเมาส์กันนะคะทุกคนบ๊ายบาย